สวัสดีครับวันนี้เทียเตอร์อยู่ที่ไหนปลาไม่ใช่ปลาทะเลลูกทะเลที่ไหนเอ่ยดูก่อนทะเลที่ไหนหาดสอครับผมสวัสดีครับวันนี้เป็นคลิป2นะครับพาเทียเตอร์มาเที่ยวทะเลดูน้ำทะเลนะครับสวยมากเลยทะเลสวยมากเลยครับสวยไหมเทียเตอร์ชอบไหมหมักบ่ลูกฮะน้ำทะเลหมักบ่สวัสดีครับนานเก่งจังเลยเทียเตอร์ขอบคุณครับก่อนเห็นไหมเก่งจังเลยเบิ่งนะครับบรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆงามมากเลยหาดทรายหาดกว้างมากเลยครับเอาเจเตอร์จะลงไปไหนระวังลูกระวังครับเดี๋ยวไทยเห็นบรรยากาศรอบๆครับทรายขาวหมากเลยเห็นไหมครับทรายขาวหมากเลยดูสิขึ้นบ่แรงครับผมภาพสีสั้นนี่ได้ครับอาจสีพอชัดเจนปานไหนแต่ว่ากะพอไทยได้หาดสอครับใช่หาดสออยู่ได้ความดูแลของฐานทัพทหารครับตอนนี้วันเสาร์ครับผมนักท่องเที่ยวเยอะมากโดยเฉพาะเด็กๆตอนนี้พาเทียเตอร์ชอบมากไหมครับเทียเตอร์จะลงน้ำเลยเหรอลูกรอก่อนดีกว่ามั้ยเปลี่ยนชุดดีกว่ามั้ยเดี๋ยวลงเล่นน้ำเดี๋ยวเปลี่ยนชุดกันเลยก่อนดีกว่าเทียเตอร์เห็นพี่ไหมลูกเห็นพี่เล่นไหมตอนนี้เทียเตอร์กำลังสนใจเพื่อนๆนะครับจะชอบไหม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 ที่ไม่พาลงไปไม่พาลงไม่น้ำทะเลใสหมากครับผมน้ำทะเลใสหมากเลยจะไม่พาลงไปเก็บก่อนโอ้โหฝากโอ้ดูตอนนั้นมีเกาะนะครับมีเกาะอยู่ฝั่งตรงขาน้ำทะเลออกจะเป็นสีเขียวมรกตนะครับสีรสชาติแน่พอแสงหน่อยมันนี่แสงหน่อยบรรยากาศมันนี่บดแดดครับผมอากาศกำลังดีครับเหมาะแก่พาเด็กๆมาเที่ยวครับโดยเฉพาะที่เตอร์ชอบมากเลยนะครับที่เป็นทิวต้นสนนะครับประมาณนั่งพักกันมาปูเสื้อหาจับจองสถานที่แล้วก็ดังเล่นมาไปเลยครับหาดสวยครับหาดสอโอ้ตรงนี้มีเขาแข่งเลื่อนนะครับผมนี่นะเตียงเลื่อนบนหน้าเลยเห็นบอกครับไกลลงวิวเทเตอร์ก่อนเทเตอร์ชอบบ่เป็นอย่างนู้นเทเตอร์มักอยู่บ่ลูกอยากลงเทเตอร์พื้นนะเทเตอร์มักอยู่บ่ลูกพื้นอยากลงนี่กางเกงเปลี่ยนบ่ล่ะมีแต่เป็นกางเกงขายาวเบิร์ดทั้ง2ตัวเลยเอากางเกงที่พวกแมนชุดดีกันได้เดี๋ยวไปเปลี่ยนกางเกงให้เทเตอร์ก่อนครับเดี๋ยวเทเตอร์อยากลงหมากได้ดูสิเดี๋ยวสิมีคลิปมาถ่ายเทเตอร์เล่นน้ำนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเลยตอนนี้เที่ยงครับผมตอนนี้เที่ยงพอดีครับเพราะท่านได้กินข้าวอยู่มาม้ำก่อนนะคะผมไปมาม้ำก่อนค่ะเทเตอร์บอกเดี๋ยวไปเสร็จพาเทเตอร์กินข้าวก่อนครับบรรยากาศรอบๆสวย
ตอนนี้ใส่กล้องตัวใหญ่ทายครับผมครับโอเคอ่านค่อนข้างที่สมูทนะสวยครับสวยครับชอบมากเลยครับลงไปที่บ้านไปมาทำบุญเนี่ยเป็นคลิป2ต่อครับผมข้ามอาชีไว้แน่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ขาต่างกล่องไม่ได้เอามาทำเลยฮะเดี๋ยวจะทายแบบว้าวเจ๊เทียเตอร์อุ้ยนี่ตรงไหนลูกไปไหนไปไหน พอแล้วครับ อ้าว